สวัสดีทุกคนวันนี้เราก็อยู่กับพลอยชาแนลอีกเหมือนเดิมนะวันนี้เราก็จะมาเล่นฟรีไฟร์ก่อนหน้านี้เราได้เล่นไปแล้วนะแต่ก็ยังมีบางคนคือเพื่อนนั่นแหละก็อันนี้ก็ไม่ได้เยอะอะไรมากมายนะก็แค่อยากฆ่าคนเฉยๆเสร็จโจไปเฮียโถโถทำไมมันจะลุมเยอะขนาดนั้นเอามึงลุมกูเฮียมันมาแล้วตัดไปตอนที่เราชนะกันเลยดีกว่าตอนนี้เราก็ยังไม่ชนะนะเพราะว่าเราก็ต้องฆ่าหนุนต้นไม้เลยจ้าเข้าไปในนี้ก่อนอีกรถกำลังมาโอ้ยใส่สับอาจจะดูช่วงนี้อาจจะดูเงียบๆหน่อยมันก็ตามนั้นแต่ยาเราไม่มีเลยอะศพนี้ไม่มียามียาเราตัดไปตอนที่เราอยู่ในบ้านสีแดงกันเลยดีกว่าตอนนี้เหลือสองคน
มาจบอยู่ตรงนี้เราเจอแล้วเราเจอแล้วชนะทุกคน โอเค วันนี้ก็ชนะนะ ใครที่อยากแอดพอยมาก็เขียนเข้ามาโอเมนไม่ได้เขียนเป็นภาษาอังกฤษนะเขียนเป็นภาษาไทย โอเค นี่ก็นะ คือชนะคือชนะมาหลายครั้งแล้ว ก็ต้องรู้ด้วยนะ เดี๋ยวจะแม็กเอาวีไว้ให้ ใครอยากดูกดไลค์กดแชร์คลิปนี้ ให้ถึง12 ไลค์ก็พอ โอเค เดี๋ยวให้ก้ามาสวัสดีตอนลาเลยดีกว่า ก้าสวัสดี โอเค ลาไปก่อนสำหรับวันนี้ จุ๊บบ๊ายบาย